ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติอินทนนท์นะคะ อยู่ตรงน้ำตกวชิรทานค่ะ ทางขึ้นดอยอินทนนท์นะคะ มาแวะน้ำตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ น้ำตกน้ำแรงมากกล้องเกิ้งเปียกหมด ละอองน้ำกระเด็นมาแรงมากไกลนะคะทำเอากล้องเปียกต้องมานั่งเช็ดกล้องอันนี้มานั่งอยู่ตรงที่ทำการของร้านสวัสดิการของอุทยานนะคะมานั่งพักแป๊บหนึ่งหน้าเนื้อเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวดอยอินทนนท์ค่ะวันนี้